สวัสดีค่ะจากที่ผ่านมานะคะเราได้เรียนเพลงแล้วก็ร้องเพลงกันไปหลายเพลงแล้วนะคะวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการดีดแบบใหม่เอาไปฝึกกันนะคะกับชุดคอร์ดที่เป็นสำเนียง Blue Hawaii นะคะเพลงนี้ก็จะไม่มีเนื้อร้องแต่ว่าเอาไว้เล่นเพลินๆสนุกๆไว้ฝึกฝนนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะใส่เนื้อร้องไปเองเนี่ยก็เชิญได้ตามสบายเลยโอเคเรามากันที่คอร์ดหลักของเพลงนี้ก่อนเพลงนี้นะคะจะแบ่งเป็นท่อนทั้งหมด4ท่อนและจะมีคอร์ดหลักดังต่อไปนี้ก็คือคอร์ดแรก C นะคะเพลงนี้เราจะทวนคอร์ดที่เราเคยเรียนไปมาแล้วนะคะก็ C คอร์ดแรกคอร์ดต่อมา F คอร์ดต่อมา C อีกครั้งแล้วก็A7 ทวนนิดนึงนะคะ C คอร์ดแรก C F C A7 A7 นะคะก็คือมากดตรงนี้แบบนี้นะคะ A7 จากนั้น B7 ทาบแบบนี้ที่เฟสที่2แล้วก็นิ้วกลางกดเส้นล่างเฟสที่3 D7แล้วก็ G7 นะคะเวลาเราจับ G เราจับแบบนี้ใช่ไหมแต่ G7 นะคะนิ้วชี้กดลงไปที่เฟสที่1สายที่2นิ้วกลางกดไปที่เฟสที่2สายที่3และนิ้วนางกดลงไปที่สายล่างสุดเฟสที่2นะคะเป็น G7 แล้วก็กลับมา4นะคะอันนี้คือชุดคอร์ดหลักของเราทวนอีกทีหนึ่งนะคะ C F C A7 D7 G7 C นะคะนี่คือชุดคอร์ดหลักวิธีการดีดเพลงนี้ก่อนที่เราจะไปเรียนคอร์ดของท่อนอื่นต่อไปนะคะเรามาดูที่วิธีการดีดกันบ้างเราเคยเรียนวิธีดีดแบบเก่า4-3-2-1-3-1แบบนี้ไปแล้วแล้วก็วิธีการดีดลงลงขึ้นขึ้นลงแบบนี้ไปแล้ววันนี้น่าจะง่ายนะคะคิดว่าน่าจะง่ายเพราะเราจะดีดแค่ลงขึ้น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 ลงแบบนี้ลองทำกันดูนะคะลงกับขึ้นสลับกันไปเป็นจังหวะแบบนี้แล้วลองดีดคอร์ด C ดูนะคะก็คือจะเป็นลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้แต่ว่าขอให้มีเทคนิคนิดนึงนะคะจังหวะที่2กับจังหวะที่4ให้เราดีดแรงๆส่วนอันอื่นให้ดีดเบาๆลองดูนะคะช้าๆนะลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ใช่ไหมคะอันนี้คือปกติลองนับ1-2-3-4-1-2-3-4-1-2-3-4 2กับ4ดีดให้แรงนะคะส่วนจังหวะอื่นดีดให้เบาสลับเป็นไปลงขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้แค่เน้นตรงจังหวะที่2กับ4แค่นั้นเองนะคะแล้วก็ทีนี้ลองใส่คอร์ดหลักของเราไปก็จะเป็นแบบนี้C F C A7 D7 G7 กลับมาที่ C อันนี้คือคอร์ดหลักของเราโอเคเรามาเริ่มเรียนท่อนที่1ของเพลงนี้เลยนะคะท่อนที่1ของเพลงนี้นะคะเพลงเราจะเรียกมันว่า Blue Hawaii แล้วกันท่อนแรกของเพลง Blue Hawaii ของเราเนี่ยเล่นเหมือนคอร์ดหลักที่สอนไปเมื่อกี้แต่ตอนจบหลังจาก C ตอนจบนะคะกลับมาที่ G7 อีกครั้งนะคะก็คือแบบนี้ช้าๆพร้อมกันนะคะลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง F A7 D7 G7 C แล้วก็กลับมาที่ G7ก็คือท่อนที่1ของเพลง Blue Hawaii แล้วอย่าลืมว่าทุกครั้งที่ดีดนะคะ
ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเน้นที่จังหวะที่2กับจังหวะที่4 1 2 3 4 1 2 3 4แบบนี้นะคะต่อมามาต่อที่ท่อนที่2ของเพลงบูฮาวายเลยดีกว่าท่อนที่2ของเพลงบูฮาวายนะคะใช้คอร์ดเริ่มต้นด้วยคอร์ดหลักเหมือนเดิมนะคะแต่เมื่อกี้หลังจาก C เรามาจบที่ G7 ใช่ไหมคะแต่ท่อนที่2เนี่ยหลังจาก C แล้วเราจะไม่จบที่ G7 แล้วเราจะเล่นอย่างละครึ่งห้อง C F C แล้วก็ C7 นะคะเป็นแบบนี้อ่ะ C7 ก็คือแบบนี้นะคะ C F C C7 นะคะลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะคะท่อนจบของท่อนที่2ถ้าเราเล่นท่อนที่2ตั้งแต่แรกนะคะก็คือชุดคอร์ดหลักแล้วตามด้วย C F C C7 อย่างละครึ่งห้องก็จะเป็นแบบนี้ช้าๆพร้อมกันนะคะอย่าลืมเน้นให้ดังจังหวะที่2และจังหวะที่4ด้วยโอเคป้าย1 2 3 4เพลงบูฮาวายก็จบลงไปเรียบร้อยจากนั้นท่อนที่3นะคะคือท่อนแยกท่อนแยกของเพลงนี้ก่อนหน้านี้นะคะเราเล่นคอร์ดละ1ห้อง1ห้องก็คืออ่านี่ก็คือ C 1ห้อง F 1ห้องนะคะเรานับ1 2 3 4เป็น1ห้องนะคะแต่ว่าท่อนแยกของเราเนี่ยท่อนที่3ของเพลงบูฮาวายนะคะจะเล่นคอร์ดละ2ห้องประกอบด้วยคอร์ด F แบบนี้คอร์ดเดิมของเราเลย F C D7 G7 C คอร์ดนะคะอย่างละ2ห้องให้เป็นแบบนี้ F 1 2 3 4 1 2 3 4อย่างละ2ห้องนะคะเห็นไหมD7 แล้วก็ G7 นะคะคือท่อนแยกของเพลงบูฮาวายเล่นคอร์ดละ2ห้องนะคะต่อมาท่อนที่4นะคะท่อนจบของเพลงบูฮาวายเล่นเหมือนคอร์ดหลักอีกแล้วเล่นเหมือนคอร์ดหลักนะคะก็คือ C F C A7 D7 G7 แล้วก็ Cใช่ไหมคะแต่ทีนี้ท่อนจบของเราเนี่ยก็จะเป็น C ก็คือ C F C แล้วก็จบนะคะลองทวนนะคะเล่นคอร์ดหลักแล้วก็ท่อนจบ C F C นะคะแบบนี้พร้อมๆกันอย่าลืมนะลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเน้นที่จังหวะที่2และจังหวะที่4นะคะพร้อมๆกัน1 2 3 4 ตอนจบเป็น C F C แล้วก็จบเลยนะคะ4ท่อนนี้ก็จะได้เพลงสำเนียงบลูฮาวายเอาไปนั่งเล่นกลางวงปาร์ตี้หรือว่าชายทะเลนะคะไม่จำเป็นต้องมีเนื้อร้องเราก็เล่นเป็นเพลงสนุกสนุกได้เล่นไปเต้นไปหรือว่าอาจจะใส่ทำนองไปด้วยทำนองก็คิดมั่วๆขึ้นเอาเองอย่างเช่นปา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 ดาปาอะไรเงี้ยนะคะลองใส่ไปนะคะทำนองทางเดินแบบนี้มันค่อนข้างจะสนุกทำให้แบบรู้สึกเป็นอารมณ์สดชื่นอะไรเงี้ยนะคะเอาไปฝึกฝนนะคะได้หัดเปลี่ยนคอร์ดให้เร็วขึ้นได้วิธีการดีดแบบใหม่
นะคะลองฝึกนับจังหวะ1 2 3 4อะไรแบบนี้ดูนะคะอย่าลืมฝึกฝนกันบ่อยๆนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ